ฉันได้ฟังอีกนิดได้หรือเปล่าถ้าเธอไม่รีบร้อนจะอยู่กันได้ไหมขอแค่เราได้มองตาและจับมือของฉันไว้ I do you like it แล้วพาย้อนไกลไปกว่านั้นอีกไปถึงวันที่พี่เบลมาบอกพี่ว่าพี่เราทำคอนเสิร์ต Impact Arena กันเถอะ2 รอบการแสดงรู้สึกยังไงบ้างก็เรื่องนี้เราคุยกันมานานมากแล้วคือไม่ว่าจะเป็น Lit and Glitter จบแล้วมีคอนเสิร์ต Tempo Bilkin อะไรเงี้ยเราก็คุยกันหลังตั้งแต่ตอนนั้นเลยว่าเรามาทำคอนเสิร์ตเดี่ยวกันไหมคอนเสิร์ตเดี่ยวที่พี่อยากทำจะเป็นยังไงรูปแบบไหนอะไรยังไงซึ่งพี่รู้สึกว่าพี่ส่วนตัวพี่รู้สึกว่าการทำคอนเสิร์ตเดี่ยวมันก็เป็นอะไรที่ดีมากๆแล้วก็พี่ก็อยากจะทำมันให้สำเร็จสักครั้งหนึ่งเหมือนกันจังหวะที่ถึงเวลาแล้วจริงๆก็รู้สึกว่าเหมือนความเป็นศิลปินเขาดำเนินมาถึงจุดนี้แล้วก็มีแฟนๆมีหลายๆคนเรียกร้องอยากดูโชว์ของเขาและตัวเขาเองเขาก็เริ่มรู้สึกที่เขาอยากจะทำโชว์ของเขาเองพอสองสิ่งนี้มันประจวบเหมาะมาด้วยกันก็คิดว่าถึงเวลาแล้วก็ในทุกๆครั้งที่เวลาทำงานใหญ่ๆกันนะส่วนตัวผมจะรู้สึกว่าจังหวะนี้แหละมันเป็นโอกาสที่สำคัญในการที่เขาจะได้เติบโตขึ้นได้เก่งขึ้นได้พัฒนาศักยภาพของตัวเองผ่านการทำงานชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ซึ่งงานต่างๆที่ผ่านมามันก็จะทำให้เราเห็นแล้วก็แฟนๆทุกคนได้เห็นว่าเขาจะค่อยๆเก่งขึ้นตามลำดับด้วยระยะเวลาต่างๆคิวงานด้วยความพร้อมของตัวพี่เองด้วยพี่รู้สึกว่าไหนๆเราจะทำคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกเราก็อยากจะทำมันออกมาได้ในคุณภาพที่พี่รู้สึกพี่พอใจที่แล้วพี่ต้องการแล้วก็ความสามารถต่างๆไม่ว่าจะเป็นการร้องการเต้นการเพอร์ฟอร์มการพูดบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่าพี่ยังอยากให้มันเป็นอะไรที่มันดีมากๆพี่รู้สึกว่าไม่ว่าพี่จะผ่านแบบประสบการณ์การเป็นเกสต์คอนเสิร์ตหลายๆคอนเสิร์ตที่ผ่านมาเรียงมาถึงตอนนี้ก็รู้สึกว่าโอเคตัวเองเนี่ยพร้อมแล้วก็อยากจะทำคอนเสิร์ตครั้งนี้ให้มันเกิดขึ้นแล้วครับผมก็ช่วยไม่ได้เธอ just can't get enough ก็ทันหมดก็ทางเทคนิคคืออันที่ทันใช่อันที่ทันใช่อันที่ไม่ทันก็คือไม่ร้องอันที่ทันจะได้ทิ้งไปเลยก็รอเข้าใช่มันจะได้แบบมีแบบคอรัสผู้หญิงช่วยร้องด้วยก็ช่วยไม่ได้เธอ just can't get enough ไม่มีอะไรแล้วอันนี้ต้องร้องไม่มีละขอไปแป๊บนึงครับโอเคครับได้ครับ10 นาทีครับ5 นาทีอ่ะโอเคบอกนะทำไมคะโย6แล้วกัน6.5แล้วกัน7ใน7ก็10 7เถอะโอเคเหลือ3 นาทีนะครับเดี๋ยวให้ขยับเลยครับพี่แล้วร้องทั้งหมดกี่เพลงง่ายๆค่ะร้องทั้งหมด 3,000 กว่าเพลงแต่ว่าเวลาไม่พอก็เลยตัดเหลือ30 เพลง
สัมภาษณ์พี่ฮาววันแรกเป็นไงบ้างครับ เลิศครับ เลิศครับเลิศเลยเหรอยังไม่ทันทำอะไรเลิศเลยเลิศแล้วอ่ะ แล้วมันจะจบอย่างนี้นะ Number one girl in your eyes Number one girl in your eyes จริงๆตั้งแต่วันแรกที่เขาเริ่มร้องเพลงเนาะก็จริงเขาก็มีความสามารถแหละแต่ว่าตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ครับเราได้เห็นพัฒนาการของเขาความตั้งใจของเขาแล้วก็สิ่งที่ทำให้เขาเป็นเขาในวันนี้มันมาจากความตั้งใจมันอาจจะไม่ใช่พรสวรรค์ที่เขามีแต่ว่ามันคือความตั้งใจแล้วก็ความพยายามของเขาแล้วก็สิ่งที่เขายังรักษาได้อยู่คือสไตล์ของเขาที่มันแบบชัดเจนนะว่าเป็นตัวเขาจะทำอะไรในสิ่งที่มันเป็นตัวเขาจะร้องเพลงในแบบที่มันเป็นตัวเขาในเวอร์ชันของเขาที่มันดีได้ยิ่งขึ้นไปซึ่งจริงๆมันก็เป็นลักษณะที่ดีสำหรับศิลปินนะครับเป็นสิ่งที่จำเป็นของศิลปินว่าเขามีสไตล์ของตัวเองแต่เขาก็ยังพัฒนาทักษะการร้องเพลงของเขามาตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ก็ถ้าเกิดทุกคนได้เห็นทุกคนได้ติดตามก็จะเห็นว่าเขามีพัฒนาการมาตลอดตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้ครับวันนี้ก็ผมว่าเขาก็สามารถเรียกตัวเองได้เต็มปากแล้วแหละว่าวันนี้พีก็เป็นนักร้องคนหนึ่งแล้วแหละนั่นก็เป็นของวงการเพลงไทยครับ ความยิ่งใหญ่ของเพลงที่เราทำของคอรัสที่เรากำลังเรียบเรียงหรือว่าการใช้เสียงของศิลปินอ่ะมันต้องเข้ากับห้องที่เราเล่นอยู่ก็จะเชียร์ให้พีนึกภาพเวทีหน่อยนึกถึงตำแหน่งที่เขายืนอยู่มันไม่ใช่ครั้งแรกที่พีขึ้นเวทีใหญ่แหละแต่ว่ามันจะเป็นครั้งแรกที่ขึ้นเวทีใหญ่แล้วก็แบกทั้งโชว์ก็จะมีเรื่องของการรักษา energy stamina ของตัวเองให้คุณภาพของเสียงมันนิ่งตลอดทั้งโชว์ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนนะครับ Bright like a diamond Shine bright like a diamond แค่ตรงนี้มันต้องแบบมีพอร์ชั่นของพวกคอพวกอะไร แล้วตรงนี้หรือมีคอรัสเหรอ มี4 คน ได้ครับ แล้วก็มีใน Data อีก มีมี Data อีกล้านคน กว่าล้านคนเลยเหรอ ใช่ กว่าล้านชีวิตที่เพลงนี้เหรอ เป็นล้าน ขอ2 ล้านได้ไหม 16 ล้านได้ไหม ขอเปียโน4กีตาร์2กลอง ขอเปียโนตัวเดียว 6 4 16 16อ๋อตัวเดียวเลยเหรอ สไตล์เวย์ ได้เดี๋ยวซื้อให้ ยากกว่าเดิมไหมยากกว่าครั้งอื่นๆไหม ครั้งนี้นะก็รู้สึกว่าจริงๆมันเป็นบางอย่างที่ง่ายแล้วก็ยากก็คือพี่ว่าไอ้อย่างที่ง่ายคือมันจะมีเพลงเดิมๆอะไรเงี้ยที่เราเคยร้องอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่พอเป็นเวอร์ชันใหม่แต่เราก็เหมือนผ่านเพลงนี้มาสักพักแล้วอะไรเงี้ยก็จะพวกที่เป็นเพลงพี่เองพี่รู้สึกว่าจะง่ายกว่าแต่สิ่งที่ยากก็คือเป็นเพลงใหม่ๆอย่างเช่น Crazy Love อะไรอย่างงี้หรือว่าจะเป็น Diamond คือส่วนหลักๆเป็นเพลงสากลทั้งหมดก็เป็นเพลงพิเศษนะครับที่เลือกเข้ามาต้องอยากให้มันออกมาดีด้วยแล้วก็รู้สึกว่าแบบพอเรามาฟังดนตรีตอนวันนี้แล้วก็ดูภาพรวมอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบโอเคมันก็น่าจะเป็นอะไรเหมือนที่เราคิดไว้ เด้งๆนะวงเด้ง เอาพี่ต้องร้องไม่อยากให้ร้องโอ้โหโนโนอันหลังสุดด้วยตอนจบเองใช่มันจะเป็นโอ้โหแล้วก็ไปต่อไปใช่
านนี้เทคเราใครดูพีพีเป็นหลักอะหมีใช่ป่ะคือแค่ต้องดูเรื่องคอสตูมด้วยนะ เวลาใส่ไอ้เจ้าเอียเจ้าอะไรอย่างเงี้ยสมมติถ้ามันหลายชั้นหรือ วันจริงเราแต่งตัวเหมือนกันนะนี่วันจริงเราแต่งตัวเหมือนกันทุกชุดนะดูเปลี่ยน โอ้ย ที่เปลี่ยนนะ โอ้หมี ดูเปลี่ยนที่เปลี่ยนนะโอ้โหอะไร เพราะว่าชุดเปลี่ยนบ่อย ก็ไม่บ่อยนะตอนแรกว่าจะเปลี่ยนทุกเพลง งั้นเล่าให้ฟังหน่อยว่าช่วงนี้ทำอะไรบ้างตื่นมายังไงต่อ ช่วงนี้ก็จะตื่นมา แล้วก็ถ้าวันไหนไม่ออกกำลังกายก็จะออกกำลังกายประมาณ 10 โมงหรือ 9 โมง 9 โมง 10 โมง 10 โมง 11 โมงเสร็จก็ไปกลับบ้านอาบน้ำ1 ชั่วโมง ออกมาอีกทีหนึ่งก็ซ้อมเต้นต่อบ่ายโมงถึง 6 โมงเย็น หรือถ้าสมมติเรามีซ้อมวงก็มาซ้อมวงต่อ ถ้าไม่มีซ้อมวงก็จะได้กลับบ้านเลยครับผม6 โมงเย็นเนี่ยก็จะมีประชุมบ้าง มีไปฟิตติ้งบ้าง มีคุยเรื่องงานต่างๆบ้าง แล้วก็ถ้าสมมุติวันไหนเป็นซ้อมวงอย่างวันนี้ ซ้อมเต้นก็จะเริ่ม1 ทุ่มเสร็จ5 ทุ่ม แล้วเรื่องเต้นเป็นไงบ้างเรื่องเต้น เต้นก็รู้สึกว่ารอบนี้เนี่ยเต้นทุกคำก็คือ ขยับเยอะน่าจะเยอะที่สุดนะตั้งแต่ทำมาทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น MV เพลงอะไรเงี้ยรู้สึกว่ารอบเนี้ยเยอะจริงๆแต่พอได้มีเวลาอยู่กับมันได้เยอะอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบมันก็ช่วยแบบพัฒนาเราด้วย เก่งมาก Shake it up อย่างเงี้ย Shake it up Shake it up เร็วมาก Shake it up Shake it up โอเคผิดแบบนะลองกันดูไหมใครแต่คำว่าใครของใครพอดูออกบุ้มบุ้มฮะแอนฮะแอน one two จุดจุดอ่ะตุ้มตุ้มอ่ะอ่ะแบบนี้มาได้2 ดีแอนปัดไม่เคยจะถูกไปสักอันเลยเหรอว่าจำได้แล้วนี่จำไม่ครบได้ Daisy.
เราเดินเลยใช่ให้มันวิ่งนำหน้าไปทิ้งนับ 3 2 1แล้วฉันก็ทิ้งค่อยก้าวชิดขาอีกทีนับ 3 2 1แล้วฉันก็ทิ้งเธอใช่ครับตัวไหนทีสิอันนี้ปล่อยให้เธอคิด ให้เธอได้คิดสนิทใจมากขึ้นทีละนิด That's what you will นับ 3 2 1แล้วฉันก็ทิ้งให้เธอยังไม่ว่านั้นกันเดินอันนี้มีเป็นแข่งเลยโอนจริงโอนหน้ามาคือพอที่ผ่านมาก็พอมีประสบการณ์มาแล้วมันจะมีบางงานเหมือนกันที่เรารู้สึกว่าเราซ้อมน้อยไปทำให้สุดท้ายก่อนที่จะขึ้นมันก็เกิดเป็นความกังวลความกลัวเกิดขึ้น พอทำออกมาได้ไม่ดีอย่างที่พี่คิดไว้พี่ลงมาพี่ก็รู้สึกแย่กับตัวเองว่าทำไมเราทำได้ดีกว่านี้เรารู้ว่าสุดท้ายเราทำได้ดีกว่านี้ทำไมมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นพี่ไม่ได้อยากรู้สึกแบบนี้อีกแล้วพี่ไม่ได้อยากรู้สึกว่าพี่อยากให้ทุกคนได้ในสิ่งที่พี่ตั้งใจอ่ะพี่อยากให้ทุกคนเห็นสิ่งนั้นด้วยจริงๆเห็นสิ่งนั้นโดยที่ไม่ผ่านความกังวลของพี่เลยไม่ผ่านความกลัวอะไรของพี่เลยแล้วพี่ก็รู้สึกว่าพี่ไม่ได้อยากจะลงมาแล้วรู้สึกแย่กับตัวเองว่าทำไมรู้สึกเสียดายทุกๆครั้งที่แบบว่าทำไมเราทำได้ไม่ดีอย่างที่เราเคยคิดไว้อย่างที่เราซ้อมไว้อะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่ารอบเนี้ยพี่ก็ยอมที่จะเหนื่อยเลยจริงๆหมายความว่าไม่รับงานอะไรเลยเดือนครึ่งแล้วก็พยายามวางตารางทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นการเตรียมความพร้อมร่างกายเพราะก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ออกกำลังกายเลยแล้วพอตอนซ้อมอย่างนี้ใช่ไหมครับมันต้องใช้แบบ energy เยอะมากๆต้องใช้ความแข็งแรงของร่างกายด้วยไม่ว่าจะเป็นสลิงการอยู่บนส้นนานๆท่าเต้นต่างๆถ้าอยากให้มันแข็งแรงขึ้นเราก็ต้องไปเพิ่มกล้ามเนื้อส่วนนู้นส่วนนี้มันก็เลยต้องเริ่มต้นจากการออกกำลังกายก็จะเป็นออกกำลังกายไปฟิตเนสเล่นเวทคาร์ดิโอแล้วก็มาต่อด้วยซ้อมเต้นครับผม พี่ว่าสิ่งที่มันจะทำให้พี่คลายกังวลได้อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวพี่รู้สึกว่าพี่ต้องเต้นจนกว่าพี่จะไม่จำเป็นต้องคิดถึงท่ามันแล้วหมายความว่า muscle memory ใช่มันก็คือ muscle memory ที่มันจำไปแล้วคือในระหว่างที่เต้นไปพี่สามารถหันไปคุยกับแดนเซอร์ได้โดยที่พี่ตัวพี่มันขยับไปตามในสิ่งที่พี่ไม่จำเป็นต้องคิดแล้วว่าต่อไปมันคืออะไรแล้วพี่ต้องทำยังไงพี่ว่าตรงเนี้ยมันคือความเป๊ะมากกว่าที่พี่ต้องการ
มันก็เลยต้องใช้เวลาครับผมบางทีมันอาจจะเกินไปด้วยซ้ำเพราะว่าสุดท้ายพอมาช่วงท้ายๆของคอนเสิร์ตเราก็หันไปโฟกัสเรื่องการร้องคือก่อนหน้านี้ก็จะมีการซ้อมกับวงบ้างกลับมาซ้อมเองบ้างแล้วพอมีเพลงไหนที่เรายังมีปัญหาอยู่หรือมีเรื่องของการเปลี่ยนเพลงก็ตามเราก็เอาคลาสเต้นบางคลาสออกเพราะว่าสุดท้ายมันจำได้แล้วอย่างเงี้ยครับแล้วก็เอามาลงกับการร้องแทนครับ Never knew what I was missing, but I knew once we start kissing, I found you. ต้องหาหัว But I knew once we start kissing, I found Never knew what I was missing, but I knew once we start kissing, I found you. ท่ามันมาเองเลยนะท่ามันต้องแบบพอท่าแม่งได้เลยโกงแม่งเลย จริงๆอะพอเห็นภาพพี่แบบอย่างเงี้ยมันแบบดูเข้าใจง่ายขึ้น ใช่เลยต้องบิวด้วยเนี่ย ตอนร้องเราหันกันใช่ไหม เดี๋ยวเรามาถึงจะเดินไปหาข้างคอรัส ให้เหมือนพวกหนึ่งไปเลย จะได้จำง่าย มียุงกัดพี่ทอยเป็นเหมือนพี่ชายที่น่ารักสำหรับพี่มากแล้วก็ทุกๆครั้งที่ทำเพลงทำงานเนี่ยเลยรู้สึกว่าแบบพี่ประทับใจในการทำงานกับเขาแบบมากๆแล้วก็เป็นแฟนพี่ทอยมาตั้งแต่แบบว่าเด็กๆหมายความว่าหน้าหนาวที่แล้วก่อนฤดูฝนคือเราฟังเพลงเสพงานพี่ทอยมาเยอะมากวันหนึ่งเราได้ศิลปินที่เรารู้สึกเราชื่นชอบด้วยแล้วก็เหมือนมองเขาเป็นคนที่เราให้ความเคารพเราให้เกียรติเขามากด้วยแล้วเราได้เกียรติมาทำงานกับเขาจริงๆบนเวทีนี้ก็รู้สึกว่าแบบมันดีใจแล้วมันเป็นความรู้สึกภูมิใจกับตัวเองด้วยที่แบบเหมือนเราได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับศิลปินที่เราชอบจริงๆ พี่ขึ้นก่อนแล้วทอยจะได้ตอนท้ายแล้วจบพูดว่าใช่ได้หมดเลยพี่ขึ้นก่อนโอเคทำงั้นเหรอได้จบอีกรอบแล้วได้ได้ Look into me ไอ้คนไม่มีอะไรอีกรอบนึง โอเค Look into me คนไม่มีหัวใจ
ริงๆแล้วถ้าหลายๆคนติดตามไทม์ไลน์ที่ผมเริ่มแต่งเพลงเนี่ยก็จะรู้ว่า Fireboy นะครับหรือว่าเพลงเนี่ยที่เราทำด้วยกันเพลงแรกก็จะเป็นเพลงที่เริ่มต้นในการที่ผมเองก็กล้าที่จะทำเพลงให้คนอื่นมากขึ้นเลยครับก็จริงๆเบื้องหลังเรื่องนี้ก็คือพี่พีกิจใช่ต้องขอบคุณน้องพีมากๆจริงๆวันนี้มันมีอะไรแบบหลายๆอย่างซ่อนอยู่ขอบคุณมากๆครับ ที่มีเธอมาคอยดูแลอยู่ใกล้ๆที่มีเธอมาเติมความสดใสสุดยอดไปไม่รู้จะบอกเธออะไรชีวิตฉันดีเหลือเกินไม่ว่าจะเข้มแข็งได้แค่ไหนก็มีเธอไม่รู้วันนี้พี่ว่าพีกับบิลกินเนี่ยร้องเพลงกันมาเป็นรอบที่ 4,500 ล้านครั้งมันเป็นความรู้สึกที่สบายใจมากกว่าที่ทุกๆครั้งที่ทำงานกับบิลกินพี่ก็รู้สึกว่าเหมือนเราได้เป็นตัวเองอย่างเต็มที่แล้วเราก็ความเครียดทั้งหมดเลยที่เรารู้สึกว่าเราเครียดสะสมมาความกังวลต่างๆเวลาได้มีบิลกินอยู่ข้างเนี่ยมันก็หายไปเลยทุกๆครั้งครับผมสเตจนี้ได้เขามาในฐานะเป็นเกสในคอนเสิร์ตเดี่ยวตัวเองก็ดีใจครับดีใจมากๆที่เหมือนบิลกินก็เสียสละเวลาตัวเองบินมาให้แล้วก็มาร่วมยินดีกันในคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับผม And the fake is gonna fake. Shake. อันนี้คือทำให้มันเป็น4-4พอดี วิวใช่ป่ะไม่ใช่ไม่ต้องอะไรเอาตรงไหน ใช่ Shake. 1, 2, 3, พอมันเป็นคอนเสิร์ตพีอ่ะมันก็สำหรับผมมันหมายถึงว่าพีชวนผมมาขึ้นคอนเสิร์ตมันไม่มีคำว่าไม่มาอยู่แล้วมันมาอยู่แล้วแต่มันก็มาด้วยคอนดิชันที่ทุกอย่างมันประกอบกันแล้วมันก็ต้องเป็นจริงให้ได้อะไรเงี้ยผมว่ามันก็เหนื่อยขึ้นแล้วก็ต้องรับอะไรหลายอย่างมากขึ้นแหละแต่หมายถึงว่าผมว่าสุดท้ายแล้วผมก็แฮปปี้ที่จะทำมากมีความสุขที่จะทำมากอะไรเงี้ยเพราะว่าที่ผ่านมาจริงๆผมก็ไม่ค่อยได้กลับมาเพราะว่าผมรู้สึกว่าไปเรียนต่อก็รู้สึกว่าอยากจะใช้เวลา spend time อยู่ตรงนั้นให้เต็มที่อะไรเงี้ยอยากจะกลับมาเฉพาะงานที่มันสำคัญจริงๆซึ่งหมายถึงว่าคอนเสิร์ต EP มันก็เป็นงานสำคัญในความรู้สึกของผมมากๆอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าผมแฮปปี้ที่จะมามากๆต่อให้จะต้องซ้อมน้อยหรืออะไรก็ตามอะไรเงี้ย จริงๆเพลงเหมือนเคยก็เป็นเพลงที่จริงๆไม่ใช่เพลงของเราเป็นเพลงของพี่บอยนะแต่หมายถึงว่ามันก็ดันมีสตอรี่มาว่าในวันที่พีเปิดพีกิจเอนเตอร์เทนเมนต์อะไรอย่างเงี้ยงานชิ้นแรกของเขามันคือไลฟ์เซสชั่นตัวนั้นในเซตนั้นแล้วก็หมายถึงว่า1เพลงที่มันเป็นเพลงสำคัญในนั้นนะมันคือเพลงเหมือนเคยที่เขาชวนผมไปอยู่ในโปรเจกต์ไลฟ์เซสชั่นนั้นด้วยอะไรเงี้ยจริงๆแล้วเราเลือกจากเพลงที่มันมีความเป็นตัวเรา2คนอยู่ในนั้นผมว่ามันเป็นเพลงที่คนหลายๆคนอาจจะจำแล้วก็รู้สึกว่าคุ้นเคยหรือว่ามีภาพของผมกับ EP ร้องเพลงนี้ด้วยกันบางผมรู้สึกว่าเราไม่ได้ร้องเพลงนี้บ่อย
พอมันมีโอกาสพิเศษแบบนี้เราก็เลยอยากจะร้องเพลงนี้ที่หมายถึงว่ามาเติมเต็มความเป็นตัวเขาให้สวยงาม สะดุดลงทุกทีมากับหนึ่ง โอ้มีท่าเตะขึ้นกัน ไม่ได้รุ่นนี้ไม่ได้ จริงๆแล้วผมพูดแบบเรื่องนี้แบบบ่อยมากอะไรเงี้ยตั้งแต่วันที่ผมเจอพีวันแรกอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เก่งอะแล้วก็มีความพิเศษอยู่ในตัวในหลายๆแง่มุมมากอะไรเงี้ยผมว่าที่ผ่านมาเราก็น่าจะได้เห็นการเดินทางของเขาการเติบโตผมก็เชื่ออยู่ตลอดว่าเดี๋ยวคอนเสิร์ตวันหนึ่งเขาจะต้องมีตั้งแต่วันที่เขาปล่อยเพลงแรกอะไรเงี้ยผมว่าความพิเศษของเขาความยูนิคของเขาความที่เขาเป็นคนที่ทุกคนรักเขาโดยธรรมชาติอะไรเงี้ยมันจะทำให้เขาเดินทางมาถึงวันที่มีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองแล้วเป็นวันพิเศษของเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยทุกๆอย่างมันประกอบกันแล้วมันสวยงามมาก นี่ก็เป็นเตรียมบุญนี่ค่ะ แล้วเต้นก่อนเลยดูดิ เต้นยังเด็ก ก็คือดีใจนะดีใจที่ได้กลับมาร่วมงานกับทุกคนคือทุกคนน่ะเป็นเหมือนพี่ชายแหละเป็นเหมือนเพื่อนพี่เราก็จะเจอกันเราก็จะแฮงเอาท์กันตลอดไอซ์พี่เจ
หรือหลายๆคนในวงอะไรเงี้ยเราเจอกันมาตลอดเราเจอกันตั้งแต่เวอร์ชันเด็กๆอย่างแจ็คกี้เราก็เคยไปแคสนายบายนายด้วยกันคือทุกๆคนเหมือนเป็นเพื่อนเป็นครอบครัวเป็นพี่น้องกันมากกว่าพอได้เข้ามาขึ้นเวทีเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราดีใจเหมือนกันคือตัวพี่เองก็พี่ก็จะมีโอกาสได้เห็นนายบายนายตั้งแต่เวอร์ชันกำลังจะเดบิวต์เห็นคือเราก็เหมือนได้เติบโตมาพร้อมๆเขาอะไรเงี้ยครับผมวันนี้เรากลับมาเรามีคอนเสิร์ตของตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าเราก็อยากได้พี่ๆเพื่อนๆพวกเนี้ยมาอยู่ในคอนเสิร์ตพี่เหมือนกันแล้วก็ยินดีด้วยสำหรับครบรอบ6 ปีนายบายนายที่ได้กลับมาที่ Impact Arena พี่ก็รู้สึกว่ามันก็คงเป็นความทรงจำที่ดีของพี่ๆทุกคนเหมือนกันแล้วก็เป็นความทรงจำที่ดีมากของพี่ด้วยครับหัวหน้าห้อง She made my heart proud. Skip a beat, energy, you wanna see skip a beat, street. You got me so crazy. ปีก่อนเข้าลุก2สอนดีๆนะก่อนเข้าลุก2ลุกนี้เอาอินไหมอย่าทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่มันแค่เรื่องเล็กๆติดลองไกลว่าน้องมั่นใจแล้วก็ดีเทลขึ้นเยอะมากเลยครับผมถ้าในแง่ของความโตขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างตอนลิสต์แอนด์กิตเตอร์ผมเห็นความตั้งใจของน้องแต่ว่าครั้งเนี้ยเวลาที่มองตาพีทุกครั้งเลยผมจะเห็นถึงความตั้งใจของน้องแบบล้นหลามออกมาเลยอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ตั้งแต่ดูตอนซ้อมแล้วก็คือสกิลการร้องของพีแล้วก็การเปอร์ฟอร์มเนี่ยดีขึ้นกว่าตอนแบบเรียนกิตเตอร์มากอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าดีใจที่แบบเห็นน้องแบบมาไกลขนาดนี้แล้วก็เก่งขึ้นขนาดนี้อะไรเงี้ยก็จริงๆอ่ะจังหวะแรกที่เราได้คำเรียกว่าอะไรคำชวนเนาะก็คือมาจากพี่เบลครับผมที่พี่เบลก็มาถามว่าเนี่ยมีคอนเสิร์ตพีรู้สึกยังไงคือผมรู้สึกว่า1พียังไงก็มาอยู่แล้ว2นายใบนายคือแบบมันยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่เลยในการที่ว่าแบบโอเคตอบตกลงมาเลยเพราะว่ารู้สึกว่ามันคือความมาสนุกกับเพื่อนทั้งนายเป็นนายและพีด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบขอบคุณมากๆที่ไม่รู้ดิผมรู้สึกว่าพอเราสนิทกันแล้วเราได้มาทำอะไรที่สนุกมากๆแบบนี้ด้วยกันอีกอ่ะมันแบบมันสร้างความทรงจำสร้างเมมโมรีอะไรดีๆแบบมากขึ้นไปอีกก็รู้สึกดีใจครับผมรู้สึกดีใจกับพีมากครับคือเราอยู่ด้วยกันมามี 5-6 ปีแล้วอ่ะเจอตั้งแต่พียังเด็กมากจนวันนี้พีมีคอนเสิร์ตเดี่ยวเป็นของตัวเองเป็นครั้งแรกก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจแทนแฟนๆทุกคนมากครับหลังจากที่โดมพี่เบลและพีชวนมาเป็นเกสในคอนเสิร์ตก็จริงๆรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากเพราะว่าจริงๆเราติดตามผลงานคุณพีนะครับผมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่แปรรักตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วเพราะว่าจริงๆเราเคยมาออดิชั่นในนายด้วยกันแล้วก็ได้มีร่วมทุกข์ร่วมสุขกันอยู่ช่วงระยะเวลาหนึ่งพีโตขึ้นในแบบว่าเรียกว่าเติบโตในทางที่ดีขึ้นมากๆมีความสามารถมีความอดทนเก่งมากๆแบบแม้ว่าจะเจอเรื่องอะไรที่ยากๆเพราะแบบเราก็เห็นตอนรันทูตอนซ้อมอะไรเงี้ยคือตั้งใจมากแล้วก็ไม่ว่าเจอเรื่องยากอะไรก็แบบว่าไม่ยอมแพ้ไปกับมันแบบเราก็คอยให้กำลังใจน้องแล้วแบบเก่งมากเลยว่ะคือก่อนหน้านี้ผมมีไปทริปที่แบบเราแพลน
เราแพลนไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะถูกติดต่อมาแล้วเราก็ไปเลยเราปรากฏก็มีอุบัติเหตุนิดหน่อยอย่างเงี้ยก็ไม่นิดหรอกฮะเอ็นฉีกแล้วก็ตอนแรกก็เจ็บมากแล้วก็รู้สึกว่าแบบเราก็จะเต้นได้ปะวะแต่แบบ1คือเรารับไปแล้วด้วยแล้ว2เรารู้สึกว่าคือพีอุตส่าห์ชวนมาแล้วอะเราจะไม่ทำมันก็ไม่ได้เราก็ต้องเต็มที่คือเดี๋ยวหลังจบคอนเสิร์ตค่อยว่ากันว่ายังไงต่อแต่ว่าเต็มที่แน่นอนใครได้มาดูคือแม้จะเจ็บแม้จะยังไงแต่ว่าเรา 100% เพราะว่าพียังใส่เกิน100เราจะไม่100ได้ไงใช่ฉันคือผู้โชคดีที่ไม่เคยดีพออยู่ใกล้ๆกันแต่เธอไม่เคยจะหันมามองเธอฉันจะเปลี่ยนเป็นคนที่อยู่ใกล้ไปเป็นคนที่ใช่ต้องทำยังไงบอกที่ได้ไหมให้ฉันโชคดีพอ เอาจริงพี่สำหรับผมนะการที่เราโตมาในบ้านนาดาวบางกอกด้วยกันมามันไม่ค่อยมีคำว่าไม่ได้ใส่กันนะเรารู้สึกว่าเรามีความแฟมิลี่กันมากพอที่ทุกคนบอกว่าถ้าไม่ใช่พี่ยงกับพีพีแล้วใครจะทำได้ผมพูดจริงว่าแค่คุณอยู่ครอบครัวผมคุณก็ทำได้แล้วมันไม่ต้องเป็นใครเลยเพราะเรารักของเราอ่ะใช่มีหมุดหมายหนึ่งที่น่าสนใจก็คือจริงๆเราเพิ่งบทปิด EP Undress ไป ครับ ซึ่งเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของความพร้อมที่ PP ไปเป็นเกสกับพี่ๆศิลปินแต่ละคนแต่มันคือการที่เราก็เหมือนมีเพลงจบ EP พอดีเลยแล้วก็บวกกับปีที่ผ่านมาก็ขึ้นคอนเสิร์ต Double Trouble ต่างๆนานาเนี่ยอยากให้พี่ๆรีแคปนิดหน่อยว่าแบบพีพีมีทั้ง Undress มีทั้งคอนคู่ยิ่งมันไม่ได้เติมประสบการณ์บนเวทีด้วยมันเติมตัวเพลง EP แรกของ PP ด้วยรีแคปตรงนี้ให้ฟังหน่อยก็พอจบ Undress ใช่ไหมครับมันก็คือเป็นมินิอัลบั้มครับผม Undress ก็พี่ว่ามันหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นใน Undress เนี่ยมันทำให้พี่เข้าใจในตัวเองมากขึ้นด้วยครับแล้วก็ทำให้พี่มองเวการเป็นศิลปินของพี่ได้เคลียร์มากขึ้นจริงๆเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเป็นการทดลองมากกว่าว่าเราจะทำอะไรให้มันเหมาะกับตัวเราดีไม่ว่าจะเป็น Fireboy อันนี้ถามว่าเป็นตัวพี่ไหมก็เป็นตัวพี่ในมุมนึงลังเลก็จะเป็นตัวพี่ในอีกมุมนึงแต่พอทำจบครบ5เพลงเนี่ยมันทำให้เรามอง direction แล้วมันชัดเจนแล้วว่าเราชอบเพลงแบบไหนเราชอบที่จะทำMV ประมาณไหนแบบไหนอะไรคือความใหม่สำหรับเราอะไรคือสิ่งที่ยากสิ่งที่ง่ายสำหรับเราพี่ก็จะมองตัวเองเคลียร์มากขึ้นยิ่งไป Double Trouble อีกก็เหมือนเราก็ได้ไปอยู่ในพาร์ทหนึ่งของคอนเสิร์ตที่มันใหญ่ขึ้นไปอีกพอจบสิ่งนี้ทั้งหมดอะเรามานั่งคิดกับตัวเองแล้วว่าคอนเสิร์ต My Pleasure เนี่ยมันจะต้องเป็นยังไงมันจะต้องควรจะออกมาเป็นแบบไหนพี่อยากจะได้อะไรในคอนเสิร์ตนี้คือเรารู้แล้วว่าจริงๆแล้วเพลงต่างๆที่เราอยากจะทำหรือว่าแม้กระทั่งซีเควนซ์โชว์เนี่ยพี่อยากจะให้มันเป็นยังไงแบบจบเลยตรงนี้ไม่มีพูดนะตรงนี้พี่อยากให้มันเดินทางไปเร็วๆพี่อยากให้คนรู้สึกว้าวขึ้นไปอีกไม่มีช่วงเดดแอร์เลยหรืออะไรต่างๆเนี่ยซึ่งสิ่งนี้ก็จะมีพี่เบลคอยช่วยพี่เสมอครับผมกับทีมพีกิจเอ็นด้วยที่ช่วยโยนไอเดียกันมาแล้วเรามา mix สิ่งเหล่านี้กันไอเดียทุกๆคนมาทำให้มันกลมกล่อมขึ้นครับจริงๆทุกคอนเสิร์ตก็จะตั้งธงจากตัวพีตัวศิลปินก่อนคอนเสิร์ตพีก็ตั้งจากพีว่าความเป็นพีที่พีอยากจะนำเสนอผ่านรูปแบบของโชว์เนี่ยมีอะไรบ้างมีอะไรที่ทุกคนอยากเห็นบ้างซึ่งสิ่งที่ทุกคนอยากเห็นก็คือทุกคนก็อยากเห็นพีที่เป็นพีนั่นแหละในเวอร์ชันที่ดีขึ้นในเวอร์ชันที่เก่งขึ้นเราก็เอาสิ่งต่างๆเนี่ยมาร้อยเรียงกันเป็นโชว์นี้แล้วก็แอบใส่อะไรบางอย่างที่ท้าทายความสามารถเขามากขึ้นแอบใส่อะไรบางอย่างที่เราตั้งใจที่จะอยากให้เขาได้พัฒนาตัวเองผ่านงานนี้ลงไปก็จริงๆช่วงแรกเราก็เครียดกันนะคะว่าแบบเราจะเอาที่ไหนมาซ้อมน้องๆทั้งหมดรวมถึงต้องทำภาพอะไรเงี้ยต้องหาพื้นที่จริงก็มีการพูดคุยกันกับทางทีมพี่พิกิจแล้วก็ทีมพี่พลคุยกับพี่เบลพี่พลอะไรเงี้ยค่ะว่าถ้าเราจะทำสิ่งใหม่สิ่งเนี้ยมันก็ต้องมีโครงสร้างใกล้เคียงกับของจริงเพื่อจะได้มาทำงานไปด้วยกันใช่ถ้าอยากเห็นภาพจริงๆคือตอนแรกมันก็ซ้อมบนภาพพื้นดินปกติแต่ว่ามันจะเห็นคนที่เป็น7เลเยอร์ภาพมันจะออกมาสวยได้ยังไงมันก็จะเห็นเป็นแค่หน้าต่อหน้ามันก็จะงงๆนิดนึงเราก็เลยแบบมีการมันใช้การลงทุนที่ค่อนข้างสูงที่จะต้องเช่าพื้นที่เช่าสตูแล้วก็มีการต่อโครงสร้างให้ไซส์ทุกอย่างใกล้เคียงกับเวทีจริงมากที่สุดแล้วก็ซ้อมแล้วก็พี่ๆก็ไปซ้อมด้วยกันด้วยเธอโดนใจแล้วก็ใครที่ฉัน
สุพลครับไม่เคยยอมอะไรให้มันง่ายเลยครับเขาก็จะแบบไม่ได้พี่เราต้องไปให้สุดสุดก็ต้องแบบเราเริ่มที่สคริปต์กันแหละเราก็ทำสคริปต์กันแล้วเราก็หาทุกสคริปต์แทบจะไม่มีรูที่แบบว่าห้ามไม่มีอะไรเบลจะเป็นคนรู้สึกว่าไม่ได้เบื่อกูเบื่อแล้วก็น้องเราต้องทำได้ระหว่างทางก็จะกังวลเรื่องนี้มากเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเมคานิกทั้งหลายแล้วก็พีต้องมานั่งซ้อมเยอะมากเราต้องลงทุนเยอะในการทำแบบการเปิดสตูซ้อมเอาของจริงมาซ้อมสแตนมาตั้งคือมันไม่ใช่เวทีปกติด้วยมันดันมีทั้งสโลปมีทั้งสแตนมีทั้งเวทีปกติมีทั้งลิฟต์มีทุกอย่างเอางี้ดีกว่าก็เลยแบบว่าต้องหาทางซ้อมน้องให้เยอะที่สุดก่อนที่น้องจะเข้ามาที่ไซต์เดินแล้วลองไปด้วยไม่อยากร้องไปแล้วเรา move มากถูกไหมไม่เปลี่ยนชั้น move ได้แต่ไม่เปลี่ยนชั้น move ได้แต่ว่าเดินไปเดินมาชั้นเดียวได้แต่ไม่เปลี่ยนชั้นชั้นเดียวก็ยังรู้สึกว่าก ลัวลื่นมันลื่นเลยมันไม่กลัวคือมันจะเป็นเดินเกมมันดูโอเคไหมล่ะถ้ามันไม่โอเคจริงๆมันจะเดินได้อย่างนั้นเลยเมื่อกี้ไม่ได้แย่เมื่อกี้พี่พีเดินไปเดินมาบนนั้นไม่แย่เนาะแต่ว่าต้องหาเขาเดินไปไหนเขากลัวลื่นมันลื่นมากเห็นละผมเลยรู้สึกว่ามันติดรองเท้าด้วยถ้าอย่างนั้นน่ะก็แค่เดินไปเดินมาห่มผ้าแล้วเสนอแล้วเส้นเรื่องเดิมก็แค่ก่อนร้องพอจะเปลี่ยนหัวเดินลงมาแล้วก็มาจบมาร์กเนี้ยแล้วก็อยู่แล้วก็เปลี่ยนมาแล้วก็อยู่ยาวผมผ้าเอานั่งกับพี่ด้วยเป็นแผนให้ผมผ้าพี่อยากให้แบบไปตรงบันไดข้างแล้วก็ตรงข้างใกล้พอใช่ก็อยู่เลเวลเดียวกันไงเดินไปเดินมาเดินเนี่ยอาจจะยืนเซนเตอร์ก่อนร้องถึงฮุกก็เดินมาหาคิวให้แล้วก็ลงมาจอดเหมือนไปจอดไม่เดินมั่วโอเคขอบคุณมากๆค่ะแล้วจากนี้หนุ่มสาวลงลิฟต์ลงไปไหนดูจะเอาโค้ดพิเศษนะคะอะไรเลยครับขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะกูเจพูดให้เขาฟังหน่อยเมื่อกี้กูเจพูดของผมภูมิใจมากเลยเห็นพี่อยากกูเจมจะร้องไห้นะวันแรกมาเรียนเต้นแล้วร้องไห้ที่ฮาเลมเชคครูออยสอนวันนี้พีมีกรุ๊ปเต้นได้แบบไม่ก็แบบกล้ามพี่ดีใจมากเลยอ่ะแซวตลอดเลยเนี่ยพี่แซวตลอดเลยอ่ะพี่สิเมื่อกี้พี่พลพูดอะไรนะเมื่อกี้พี่พลพูดได้พี่พลพูดอะไรเป็นได้แล้วนะคนนี้ภูมิใจอ่ะภูมิใจพี่พีเป็นไงบ้างเสร็จแล้วเหนื่อยไหมวันนี้ก็เหนื่อยครับนิดนึงแต่ว่าก็ถือว่าโอเคถ้าสมมติแบบเป็นวันจริงแล้วแบบเหนื่อยประมาณนี้ก็น่าจะโอเคเพราะว่าเราซ้อมมาตั้งแต่เช้าหลังเช้าน่าจะได้อันนี้พี่ว่าเขานอนได้ไหมใส่กางเกงไว้ด้วยไหมหมุนตัวได้แต่ว่านอนไอ้เหล็กมันติดจออันนี้ไม่เอาง่ายๆก่อนเอาง่ายๆก่อนแม่2 แผ่น3 2 1ลงอันน่ะได้เนี่ยได้เรื่องนี้พี่อยู่นี่ฮัลโหลความสูงตอนนี้ต้องมี8แต่ของจริง15ตอนนี้ปรับแผนเป็นไม่นอนเพราะว่าเราอยากจะสมมติแบบลอยขึ้นมาในจอกระโดดลงมาตึ้งลงมาจอแตกซึ่งอะไรนะจริงคือมากกว่านี้2 เท่ากว้างเท่านี้นะกว้างเท่านี้แต่สูงกว่านี้สูงกว่านี้ขึ้นไปอีกเท่านึงเกือบเท่านึงใช่แล้วก็ตอนนี้เหมือนกันให้ลองเหมือนแบบสมมติ I work my whole life ปุ๊บลอยปุ๊บ everything is on the ตุ้มลงมาอย่างเงี้ยแค่รหัสน้ำหนักที่มันวึบลงมาเราจะการด้วยได้ไหมได้สิครับได้เลยมันตีได้อย่างเงี้ยแล้วบ้างได้
หมุนอย่างนี้ก็ได้ อันเนี้ยฟรีมากเลยแบบเราคุมยากอันนี้คือทุกยาก หนูเป็นดาวเสาร์ ไปค่อยๆเดินขึ้นไปเซ็นเตอร์ก่อนจ้ะไปครับไปหนูเดินจริงแล้วลูกให้มันค้ำเอวไว้เอาเอวค้ำไว้มากครับความไม่เป็นอย่างโอเคล่ะพอครับ 1 2ไปแบ็คปุ๊บอีกนิดนึงดึงเข่าให้ติดอกใช่แล้วมันก็จะพาเราไปเลยลิฟต์ปุ๊บถูกต้องเดี๋ยวลองดู สูงแล้วอะไรแต่ตอนตีลังกามันเหมือนแบบไม่หลับตาไม่ได้เลยมันเล็กเครื่องเล่นอ่ะแบบจะลองไม่หลับตาดูจะได้ชินว่า จะได้เหมือนแบบกลับมาแล้วไม่รู้สึกเวอร์นะ ทำนี้มาได้พอมาก็ไม่เป็นพอทีนี้แนบแบบพี่อ้ำจะไม่แตะหรือพี่อ้ำจะแค่ไหน1 2 3โดนย่อโดนก็ปุ๊บย่อ เป็นไงบ้างพี่วีวันนี้ วันนี้ก็มาซ้อมครับแต่ว่ามาซ้อมว่าแบบเหมือนขึ้นสลิงครั้งแรกแล้วก็ไม่เคยขึ้นสลิงแบบนี้เลยแบบนี่เป็นครั้งแรกเลยที่แบบเหมือนขึ้นในตัวที่เป็นห่วงแล้วก็แบบตีลังกาด้วย เมื่อกี้เห็นมีตีลังกาด้วยนะ โซลิซี่มากๆบอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบพี่คุ้นชินเป็นอย่างดีเฮ้ย พี่เบลครับวันนี้เป็นไงบ้างครับซีนวันนี้ กำลังเข้าที่ขึ้นเรื่อย ยากไหมครับพี่วันนี้ คิวมันเยอะแล้วก็มันต้องสู้กับแรงโน้มถ่วงความหน่วงของการดึงสลิงด้วยครับแต่จริงๆก็ต้องไปลุ้นในไซส์อีกทีนะเพราะว่าตอนนี้สเกลที่เราเซตอยู่เนี่ยความกว้างเหมือนจริงแต่ความสูงเนี่ยมันของจริงมันจะสูงกว่านี้อีกเท่าหนึ่งก็ต้องลองไปดูว่าคนจริงที่มันสูงกว่านี้เราต้องปรับอะไรอีกไหมแล้วก็เหมือนพอมันเป็นจอมันมีความลื่นกว่าไม้นี่ค่อนข้างเยอะครับแฮ่รอลุ้น เหมือนจริงมาก ใช่เลยใช่ไหมไปค่ะค่อยๆขึ้นนะคะแต่พอขึ้นไปแล้วก็พีตามสบายเลย ได้ครับ เจ็บไหมล้างตรงไหนไหม ได้อยู่ได้ครับไม่เจ็บไม่เป็นไร สนุกแล้วแหละตีลังกาแต่ลองตีลังกาเมื่อวานนะ ตีลังกาเอาขึ้นกว่านี้ได้ไหม เอาขึ้นกว่านี้ได้ที่เรายืดแขนได้เลย โอเค โอเคคือส่วนตัวเป็นคนชอบเล่นเครื่องเล่นอะไรพวกนี้อยู่แล้วแล้วก็เวลาสมมติไปสวนสนุกอะไรเงี้ยก็จะเล่นเครื่องที่แบบหวาดเสียวที่สุดแบบไอ้เครื่องที่มันแบบดรอปลงมาดีดขึ้นไปรถไฟหอบตีลังกาอะไรเงี้ยคือพี่อ่ะเป็นคนชอบอะไรพวกนี้อยู่แล้วพี่ก็เลยไม่ค่อยกลัวความสูงมากแต่ถามว่ามันเป็นคนละความรู้สึกไหมแบบว่ามันเป็นคนละความรู้สึกแน่นอนมันเหมือนอันนั้นเรามีอะไรรัดนู่นนี่นั่นอันนี้คือมีอยู่แค่ที่เอวแล้วก็ที่เหลือคือฟรีฟอร์มหมดอะไรเงี้ยมันเป็นความต้องการของพี่ตั้งแต่แรกด้วยที่พี่รู้สึกว่าพี่อยากจะเข้าไปใกล้ชิดแฟนๆพี่ถามพี่เบลว่าทำยังไงดีที่พี่จะได้เข้าใกล้แฟนๆชั้น3ชั้น4ให้เขารู้สึกว่าแบบเหมือนพี่ไปอยู่ตรงหน้าเขาจริงๆอะไรเงี้ยครับก็เลยได้มาเป็นสลิงตัวนี้ซึ่งก็บอกพี่เบลว่าแบบเหมือนเราอ่ะเคยเห็นสิ่งนี้มาเราอยากได้แบบนี้เลยแบบมีใครทำได้ไหมแบบไปหาให้หน่อยแบบพี่อยากได้อย่างนี้จริงๆอะไรเงี้ย 2 3 4ใช่ไหมโฟล์ไหมสนุกไหม5 6 7 8ไป1 2 3 4
แป้งไม่เอามือจับสลิง อะไรใหม่ๆค่ะ ไหวอยู่แล้ว มาเดินเล่น ย่อไป หนูกำลังแบบผ่านโค้ด ไม่ใช่นุ่น คนเห็นจะแย่แล้วคิดถึงจะแย่แล้ว ที่หนูจะแย่ จะ crazy ล่ะ วันเสาร์อาทิตย์ แล้วสาวไอฟิน เดือดร้อนเขาหิ้วของมาหรือเปล่า คิวมาของเราอ่ะกำลังเดินทางของเราค่ะ on the walkway แล้ว อ๋อ ไม่ใช่แขกรับเชิญไม่ใช่ ไม่ใช่ messenger เหรอ messenger รับหิ้ว แขกรับเชิญไม่ messenger ใช่ ปากอะไรวะ ปักเสื้อมา การทั้งหลาย ใช่ต่าง สนับสนุนการจัดส่งโดยคุณบิวกินพุทธิพงศ์นะคะ ชุดอลังการของพี่พีทั้งหมด แล้วก็นั่งเลยจ้า ๆนั่งแล้วหรอ ใช่ ฉันต้องนั่งผ่านเธอรู้เปล่า จริงปะเนี่ย ฉันร้องเสร็จแล้วปุ๊บแล้วฉันก็แบบผ่านเธอเชิญ มา เฮ้ย ขอบค่ะ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมีโปรดักชันที่ยากขนาดนี้ คือพูดโกงๆเนี่ย พูดตรงๆว่ามันค่อนข้างที่ยากด้วยความที่มันต้องสมศักดิ์ศรีอะเนาะพี่พิกฤตนะเนาะก็ต้องเข้าใจว่าเปิดตัวอะเนาะมันก็ต้องสวรรค์7 ชั้นนะเนาะน้ำตก7 สาวน้อยเข้าใจเรื่องเนาะแล้วก็ความเป็นแบบจะมาร้องเพลงช้าซึ้งๆมันจะมายืนเฉยๆมันก็ไม่ได้เนาะมันก็ต้องแบบยกพหุรัตน์มาหน่อยจะร้องเพลงแบบขึ้นสลิงเฉยๆก็เคยขึ้นแล้วเนาะมันจะมาอะไรสลิงเฉยๆ มันจะมาขึ้นลงอย่างเดียวไม่ได้ มันก็ต้อง นะคะ 4D ใช่ไหมคะ มันก็ต้องแบบบริการทุกระดับประทับใจเนาะ คือไอเดียของ On the Ground เนี่ยfirst idea มันจะเป็นพาร์ทหนึ่งที่พี่พีอ่ะจะเล่าเรื่องว่าเขาไม่ใช่มนุษย์ธรรมดานะเขาคือคนที่พิเศษนางเป็นคนที่เดินบนกำแพงได้บินได้เหาะได้มีพลังพิเศษใดๆในการโชว์แล้วก็ปล่อยพลังเอฟเฟกต์ต่างๆใส่แดนเซอร์สลิงอันเนี้ยมันไม่ใช่ว่าทำงานคนเดียวอะ คือทำงานทุกอย่างทำงานร่วมแล้วก็ซิงค์กันหมดเบื้องต้นเลยพีอ่ะต้องบาลานซ์อยู่บนนั้นในพื้นที่เอียงประมาณ45องศาประมาณ 40-45 องศาโดยที่สลิงไม่ใช่โปรแกรมนะคะสลิงเป็นแมนนวลสลิงไม่ว่าจะเป็นสลิงของพี่แดนเซอร์เองหรือสลิงของพี่เองก็จะมีคนคอยดึงทุกๆอย่างนู่นนี่นั่นต่างๆอยู่แบบว่าเยอะแยะมากมายคืออย่างตัวพี่เองก็จะเป็นพี่ๆ7 คนแล้วที่ต้องดึงนั่นหมายความว่าทุกๆครั้งที่ดึงเขาต้องจำแรงมันให้ได้แล้วเขาต้องจำให้ได้ว่าเขาควรจะดึงไปหยุดที่ตรงไหนเพื่อที่จะได้ระดับแบบนี้ตาม CG เท่านี้เป๊ะๆและตัวพีเองที่ลงไปพีก็ต้องลงไปตรงนั้นเป๊ะๆและทำท่านั้นๆเพื่อเป็นการส่งสัญญาณให้พี่ๆที่ดึงสลิงอีกว่านี่กำลังจะเข้าคิวถัดไปค่อยๆมองชั้น3มองชั้น3 Everything I need is on Everything I need ดึงสูงมากแล้ว back flip and Q2 ปล่อยมือ on the ground Q3 spin on the ground สวย Q4 on the ground เตรียม landing Everything I need is on the ground ไหวไหมแต่อาจจะเกาะพื้นยากนิดนึงใช่ไหมลูกทุกครั้งที่ landing ใช่ไหมคะ ซึ่งในแค่เพลง On the Ground พี่จำได้ว่ามันมีประมาณ30-40 คิวในการที่แค่จะดึงไปดึงมาเนี่ยครับว่าสุดท้ายจะไปหยุดตรงไหนเพิ่มตรงไหนทำมืออย่างนี้คือลอยนู่นนี่นั่นคือลอยคือหมายความว่ามันก็คือความดีเทลตรงนี้ครับที่มันยากมากๆในโชว์ Everything
มาเร็วมากดีมากกี่เปอร์เซ็นต์แล้วความสบายใจ อย่าง 70ยัง60 70เนี่ย ต้องรอรันคืนนี้ถึงจะรู้ว่าของว่ามันมีเหลืออะไร พี่พิกิจยังไงตื่นเต้นไหม พี่บิ๊กทีม2วันนี้แบบอารมณ์ดีนะตั้งแต่เมื่อวานแล้วเหมือนเซตโทนมาบ้านอะว่าแบบอ่ะ วันนี้ก็อารมณ์ดีนะ วันนี้คือเมื่อวานกับวันนี้อารมณ์ดีตลอดเลยก่อนหน้านี้จะนอยแฮปปี้ เดี๋ยวอีกทีมันจะตอนรันตอนที่มันแบบนะมันจะสุดๆอ่ะ ว่า ฮะก็ชอบมีคนมาจีบอ่ะ มีคนกล้าจีบด้วยเหรอคะ เรียกตัวอุ๊บแอบสวยแอบถอยหลังนิดหน่อยสวยช่วยมีได้เธอเดียวมือโอ้มาแบบก้าวพลิกตัวย่อไหล่สวยมากเลื่อนเลยก็สวยแล้วก็2อย่างนะเพลงนี้เป็นเพลงย่อที่ย่อแบบน่าจะดีสำหรับคาแรคเตอร์นี้ So what is gonna take for you to want me วันนี้เป็นไงบ้าง จากในห้องซ้อมมาสู่ที่จริง เอาจริงนะในเรื่องของความเครียดหรือความกังวลก็พอๆกันอะเข้าหอแล้วแบบเหมือนยังอยู่ในห้องซ้อมเลยอะเขาดีสภาพดูดีแต่รวมๆเขาดูมั่นใจขึ้นเสียงแข็งแรงดี จากที่ซาวด์เช็คเมื่อเช้าแฮปปี้สู้ๆครับพี่พีม ขอบคุณครับ เราได้รับหน้าที่เป็นคนที่อยู่ข้างบนสูงสุดครับ แล้วเราโกลัวความสูงด้วยแต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมยืนให้ครับสบายทำได้สบายมากครับเพื่อภาพที่สวยงามของคอนพีพี
จ็บแล้วเจ็บมากเอ็นฉีกแต่เต็มที่ฮะเต็มที่อยู่แล้ว Hi Mr. David Hi Mr. Jay Jay Mr. Jay Mr. Jay กลับมาถึงวันไหนครับเขาสัมภาษณ์ไปยัง ยังครับกลับมาถึงวันไหนครับ นี่ย้อนแสง เมื่อวาน หันมาทางนี้หันมาเมื่อวานตอนเย็นๆค่ำๆฮะ อ๋อ แล้วก็ไม่ได้นอนเลยเมื่อคืนเจ็ตแลก จริงเหรอ นอน7 โมงเช้าเจ็ตแลกก็มาถึงกี่โมงมาถึงที่นี่กี่โมงถึงที่นี่วันนี้เหรอพี่คนประมาณ10 โมงกว่า โอ้โห3 ชั่วโมงทุ่มเท ตายวิ่งระวังสะดุดระวังสะดุดระวังสะดุดท่องไว้ระวังสะดุด จะร้องยังไงวะ Cause the play's gonna play Cause the play's gonna play I'm just gonna shake it off honeyวันนี้เตรียมรันทรูก็ตั้งแต่เช้าซ้อมค่อนข้างที่จะโฟลว์ตอนนี้ก็ใกล้เวลาที่จะได้รันทรูแล้วครับเพียงแต่ว่าแค่มาเช็คเรื่องโปรดักชันทั้งหมดแล้วก็เทคนิคต่างๆก่อนที่จะเริ่มรันทรูจริงๆคิดว่าพีน่าจะพร้อมมากเพราะว่าหน้าตายิ้มแย้มสดใสแล้วก็ energy ดีมากเดี๋ยวรอดูรันทรู คอนเสิร์ตนี้ให้เสื้อผ้าพี่กลับบ้านมาประมาณ 8,000 กว่าตัว เพราะว่าคอนเสิร์ตนี้คือเราเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเยอะมากคือแบบว่าเยอะจริงๆครับผมซึ่งไม่ใช่ไอเดียพี่ทั้งหมดด้วยตอนแรกพี่รู้สึกว่าโอเคคอนเสิร์ตหนึ่งรอบหนึ่ง5 ชุดพี่ให้เต็มที่ละ5 ชุดพี่รู้สึกว่าเยอะมากๆแหละจนพี่เบลเดินมาบอกว่ามันไม่พอมันต้องเปลี่ยนอีกนี่ชุดนี้ต้องเปลี่ยนอีกโอเคได้เดี๋ยวพี่จัดให้ก็เลยได้เป็นสไตลิสต์3 คนครับผมก็จะเป็นพี่แนนพี่หนุ่มพี่บอลซึ่งทุกคนก็จะได้โจทย์ในโชว์แตกต่างกันแต่ละอันอย่างพี่แนนก็จะเป็นชุดที่ส่วนใหญ่เป็นชุดการแสดงในเรื่องของการโหนสลิงต่างๆชุดเปิดคอนเสิร์ตมันก็จะเป็นชุดสีแดงกับสีเงินที่ทุกคนเห็นใช่ครับผมสีแดงก็จะเป็นตัวคัสตอมเมดที่พี่แนนหามาซึ่งชิ้นนี้ก็จะมาจากปารีสซึ่งเสื้อคลุมสีแดงก็จะไปรวมกับเซตสีเงินเพราะว่าสีเงินจะเป็นแบรนด์จากที่นิวยอร์กครับผมก็ได้คนบินกลับมาให้ด้วยซึ่งความพิเศษของชุดนี้ก็ต้องฝากขอบคุณพี่คนนี้ไว้ในคลิปนี้เลยพี่คนนี้คือแฟนคลับที่บินกลับมาดูคอนเสิร์ตนี้พอดีสุดท้ายเขากำลังกลับมาดูคอนเสิร์ต My Pleasure 2 รอบเลยใช่ก็เลยโชคดีแล้วเขาก็เต็มใจเขานั่งรถจากบอสตัน4 ชั่วโมงไปที่นิวยอร์กเพื่อไปขนเสื้อผ้าให้ไปถึงตึกของแบรนด์เลยแล้วก็ขนเสื้อผ้ากลับมาแล้วก็บินกลับมาให้ครับผมก็คือสุดยอดมากซึ่งในชุด1 ใน 2 ชุดนี้มีชุดหนึ่งก็มาจากในมิวเซียมด้วยคือเขาต้องเอามาจากมิวเซียมแล้วก็ส่งกลับมาที่แบรนด์แล้วก็ส่งมาให้พี่อีกทีครับผมมีชุดมาจากลอนดอนอีกอันนี้ก็จะเป็นฝั่งพี่บอลด้วยพี่แนนด้วยพี่หนุ่มด้วยจากลอนดอนก็จะมีผ่านคุณบิลกินบ้างผ่านพี่การ์ดบ้างที่ต้องไปดูบิลกินที่มิลานแฟชั่นวีครอบนั้นก็จะมีของจากมิลานด้วยที่มาในล็อตนั้นด้วยครับผมมีจากฮ่องกงด้วย
แล้วก็จะมีจากเกาหลีที่พี่หนุ่มไปคัสตอมเมดไว้ก็มาอีกแล้วก็จะมีจากญี่ปุ่นด้วยซึ่งพี่หนุ่มก็ไปทำงานคัสตอมเมดไว้ที่นู่นอีกแล้วก็จะบินมาอีกคือมันเป็นมหกรรมแบบการรวมตัวของการเอาเสื้อผ้าเข้ามาแบบจากหลากหลายประเทศมาก พี่เบลน่าจะลงไปแล้วเนาะ ตื่นเต้นไหมพี่ ไม่เห็นอยู่วันนี้นะ ตื่นเต้นนะจะเริ่มแล้วค่ะ นี่แค่รอบรันทรูนะ ถ้าเราวันทัวร์เนี่ย โอ้มาแบน พี่เบลครับ ครับ วันนี้ยังไงบ้างครับ ก็กำลังจะเริ่มรันทรูครับก็ประมาณสัก 90% ตอนนี้เดี๋ยวเราก็ลองรันดูก่อนแล้วก็จะทยอยเก็บรายละเอียดคืนนี้อีกนิดหน่อย 11เพิ่งเปิด พี่โอ๊คโป๊ไปนิดโป๊ไปนิดโป๊กันเลยห้องแรกเลยแบบที่อยู่ตรงนี้ พวกนี้ครับผมเข้าไปเมื่อกี้ เก่งมากแต่ดีมากเลย ดีเลย ดีมากดีมาก แล้วก็แบบมีสติอ่ะทั้งๆที่มันควรจะต้องแพนิคนะหมายถึงว่าความแบบกระตุกตะกักอะไรเนาะแต่หมายถึงว่าแบบออกมาแบบไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันผ่านไปแล้วไงคะจะมีสติรู้สึกว่ามีสติมากเนาะถามว่าเรามีความมั่นใจในตัวเขาไหมเรามีความมั่นใจในตัวเขาแหละแต่เรารู้ว่าเขาจะต้องเจอกับอะไรที่มันหนักหนาสาหัสมากๆแล้วก็เขาไม่เคยแบกรับอะไรขนาดนี้มาก่อนในการที่จะต้องทำโชว์ความยาวไม่ต่ำกว่า3 ชั่วโมงอีเวนต์ว่าจะมีเกสเข้ามาแจมแต่สุดท้ายแล้วเขาก็จะเป็นมันก็จะเป็นโชว์ที่ใหญ่ที่สุดยาวที่สุดเยอะที่สุดเท่าที่ชีวิตความศิลปินเป็นศิลปินของเขาเคยได้ทำมาเป็นครั้งแรกเราก็จะกังวลแล้วก็เป็นห่วงแหละรู้ว่าเขาอยากทำแล้วเขาก็ใจสู้แต่ก็มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วมันเป็นเรื่องอะไรที่มันแบบมันต้องแบกรับความรู้สึกเยอะมากอะความกดดันความคาดหวังของตัวเองความคาดหวังของคนอื่นอะไรต่างๆมากมายแต่ก็สุดท้ายเราก็วันนี้มันก็เกิดขึ้นจนได้ครับวันแรก ช้อปปิ้งเดย์แล้วอ่ะไม่ให้โอกาสให้ผมแห้งเลยเหรอคะ ไม่มีไม่ เป็นการเก็บพร้อมแต่ณปัจจุบันนี้เข้าห้องไหนก่อนต้องมีอะไรแน่เลยอ่ะใส่ไบรท์เลยกับไดมอนด์ ต้องจับว่าเป็นดอกไม้จริงหรือเปล่า ไปเชียงรายกันค่ะ ไปเชียงรายแล้วก็คือ ไปปากคลองตลาด กินหนึ่งทีค่ะ
ก็โอเคกับในทุกพาร์ทที่หนูเพอร์ฟอร์มแค่จะบอกว่าวันนี้อยากจะขอให้แรงมากๆได้โอเคไปสู้ๆนะขอบคุณครับเดี๋ยวย่ำรออยู่ในหูเดี๋ยวจะไม่ไปหาแล้วไปเจออีกทีตรงข้างๆเต็นท์เลยได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่เบียร์ขอบคุณครับอย่างเซตกินเนาะมันมีอะไรกังวลในเซตกินเมื่อวานไม่มีอะไรนะเซตกินเมื่อวานสบายเลยต้องเหมือนเคยสักรอบเคยสักรอบเมื่อฉันเฉยเพราะว่าเธอน่ารักทุกวันจนไม่เห็นใจฉันจะมีให้เธอได้เลยฉันก็คงไม่ถามว่าฉันรักเธออีกสวัสดีครับรอดูยังทำโป๊ะนะไม่มาก็มาบอกมาบอกมาเลยมาเลยไม่กล้ามาไม่เป็นหนึ่งคนจะไม่ใจดูแลอย่างดี ลองมาเจอทักบ้าน ขอถ่ายรูปให้พี่แนนดูหน่อยนะได้ครับ เอามาล้อมหน่อยล้อมหน่อยมาล้อมยืนเลยอัน1 2 3มา Pressure Concert บูมนะจ๊ะดังเลยปะดังสุดๆเอาให้คนข้างนอกพร้อมจะดูโชว์เลยมา Pressure Concert เนาะปาจิตนะเอาเลิศเนาะเอากรี๊ดเอาสุดฤทธิ์นะพร้อมนะ1 2 3ไปมา Pressure Concertไปวอร์มด้วยนะไปวอร์มนะครับสู้ๆนะสู้ๆครับไปกับซิสรู้สิแล้วเนาะแล้ว กินหนึ่งที เพราะฉันจำความจะได้ดีรู้ว่าไม่มีใครสักคนที่อยู่เคียงข้างสักทีบาย
รู้สึกแรกเลยครับผมคือเหนื่อย เพราะว่าคอนเสิร์ตเนี้ยผมวิ่งเยอะมากแต่ถ้าคนได้เห็นภาพเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าผมอยู่เมนสเตจแล้วผมก็วิ่งอ้อมมาเลยผมวิ่งมาตรงมินิสเตจตรงกลางแล้วก็เดินกลับไปแล้วก็โซโล่ตรงเมนสเตจแล้วผมทำเหมือนเดิม 2-3 รอบเลยก็เลยอาจจะแบบเหนื่อยครับ Fireboy ในวันที่อัดเสียงเนี่ยกับ Fireboy ในวันเนี่ยมันคนละ Fireboy กันมันมี energy แห่งความรุนแรงขึ้นซึ่งมันเป็นคนละภาพที่เราทำกันในห้องอัดใช่ครับ โอ้ยอย่าพา เข้าเพลงแรกเลยไหม แล้วเราไม่ต้องโยนแล้วหรอว่าแบบคิดถึงอะไรอย่างเงี้ย ข้ามไปให้หมดอะเล่นแต่ดนตรี เข้าเลยก็ได้เพราะว่าหนูคิดถึงเขาลอยลงละ เด็กนอกคนนั้นใช่ไหม เด็กน้องเอาแต่ใจค่ะรักใครไม่เป็น จริงๆซีนนั้นก็จะเป็นซีนแบบจริงๆก็คือเน้นตลกแหละแบบว่าทอล์กโชว์เหมือนว่าจำลองเหตุการณ์ว่าเวลาที่น้องพีเนี่ยมาบรีฟเพลงกับผมเนี่ยคือเราทำงานด้วยกันหลายเพลงอะไรเงี้ยแล้วเวลาน้องเข้ามานั่งบรีฟเพลงที่อยากได้หรืออะไรเงี้ยสภาพมันเป็นยังไงใช่คนจะได้สงสารผมมากขึ้นแค่นั้นเองครับ พี่ว่าถ้าไม่มีพี่ทอยก็จะไม่มี Fireboy ถ้ามี Fireboy ก็คงไม่มีพี่วันนี้งั้นก็ขอบคุณพี่ทอย จริงๆคือจริงๆพี่ก็จะบอกพี่เหมือนกันว่าที่พี่ช่วงนี้พี่มาเป็นโปรดิวเซอร์เยอะมากๆขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าตั้งแต่พี่ทำ Fireboy อ่ะเหมือนพี่รู้ตัวมากๆเลยว่าพี่ชอบแต่งเพลงให้คนอื่นมากกว่าร้องเพลงเองเหมือนกันขอบคุณพี่มากๆเหมือนกันพี่ทำหนูเสียใจทำไมอะ ปรับอารมณ์ไม่ทันโหยิ่งแบบว่าต้องใส่แว่นเลยฮะผมกลัวผมร้องไห้ใช่อันนี้ผมพูดจากใจเลยคือจริงๆแล้วพี่กับกินอะเปลี่ยนความกล้าในตัวผมที่กล้าแต่งเพลงให้คนอื่นมากขึ้นจบใช่ผมพูดได้แค่นี้ครับพี่กำลังไปที่บิ๊กซี
รอบ2ตีไป5รอบซึ่งเป็นครั้งแรกเลยที่คือตอนซ้อมไม่เคยตีได้5รอบเลยตอนซ้อมก็จะตีแบบว่าทดลอง2รอบอะไรเงี้ยมากสุด3รอบใช่ไหมแต่เหมือนรอบนี้พอมันมีแรงเหวี่ยงแล้วมันมีสเปซที่มันกว้างเลยเพราะว่าตอนซ้อมเราก็จะอยู่ในฮอลที่มันเล็กกว่านี้แล้วก็ความสูงกับแรงเหวี่ยงมันก็จะทำได้น้อยกว่านี้แต่นี่คือด้วยสเปซที่มันกว้างด้วยมันก็เลยทำให้มันมีแรงส่งให้ตัวพีมากขึ้นด้วยแล้วก็พอตีไปตีมาพอมันเริ่มไป2รอบใช่ไหมครับมันเหมือนเราตัวเองมันมีแรงเหวี่ยงเพิ่มมันก็จะหมุนเข้าไปได้อีกจนสุดท้ายไปจบที่5รอบก็งงตัวเองเหมือนกันว่าอุ้ย5รอบเลยเหรอLet me be, I'ma hold you tight. I can't run time, there's a wrong and right. It's like a magic, ain't cool romantic. I'm moved and let me make a beautiful night. Oh, I'll rock,ฉันจะไม่ไปไหนไม่ใช่คืนเดียวที่จะบอกว่ารักแค่จะไม่จำที่คนเดียว every night. จับมือฉันก็มาคืนนี้ด้วยกันไม่มีอะไรจะดีกว่านี้ว่าเธอจะสั่งให้เราจำไม่มีแค่เรา shine bright. I'm gonna do everything for you. Tell me what you wanna do. เดี๋ยวผมดีใจที่ได้เห็นน้องเติบโตแล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วก็มีคนรักมากมายขนาดนี้อะไรเงี้ยก็จะรอดูก้าวต่อไปของน้องนะครับผมแล้วก็จะคอยอยู่ตรงนี้แหละถ้ามีอะไรก็บอกได้เสมอคุยได้เสมอคนเราทุกคนมันเก่งไม่เหมือนกันสิ่งที่เรากระโดดออกมาทำบางครั้งมันไม่ได้ง่ายไปซะหมดกว่าจะมาแบบเป็นแบบที่ทุกคนเห็นทุกคนจงภูมิใจในตัวน้องผมไว้ครับผมว่าเขาเต็มที่ในแบบของเขาสุดๆแล้วก็ทุกคนน่าจะไม่ผิดหวังครับก็ขอบคุณมากที่ชวนนะพีแล้วก็ยินดีด้วยกับการประสบความสำเร็จในทุกๆก้าวเลยก็เติบโตไปอีกขั้นหนึ่งเนาะก็ขอให้เติบโตอย่างแข็งแรงอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับภูมิใจในตัวพีมากๆภูมิใจกับพีที่พีสามารถแบบทำทุกอย่างให้มันออกมาแบบดีได้ขนาดนี้รู้สึกว่าพีซ้อมหนักมากๆแล้วพีก็ตั้งใจมากๆก็ยินดีมากๆกับพีแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสมาเล่นกับพีในวันสำคัญวันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับแล้วก็ขอให้เส้นทางที่พีเลือกต่อไปข้างหน้าเจอแต่สิ่งที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ขอให้ทำได้ตามที่ฝันนะครับพีทำได้ดีมากแล้วแล้วก็ไม่ต้องกังวลในสิ่งที่ตัวเองทำมันออกมาดีมากแล้วก็รู้ว่ามันมีแบบหลายๆอย่างที่อยากมันออกมาเพอร์เฟกต์แล้วก็แบบออกมาให้มันเป๊ะที่สุดแต่ว่าจงมั่นใจว่าสิ่งที่พีทำมันออกมาเพอร์เฟกต์สำหรับทุกคนดูแล้วก็มั่นใจตัวเองไว้เก่งมากครับคือแรงซัพพอร์ตเขาเยอะมากๆแต่ว่าในฐานะเพื่อนก็รู้สึกว่าแบบเราคอยเชียร์ตลอดไม่ว่าจะแบบจะจัดคอนเสิร์ตอีกกี่ครั้งไม่ว่าชีวิตการทำงานจะไปในทิศทางไหนอย่างเงี้ยก็จะคอยดูแล้วก็คอยเชียร์ตลอดครับผมในฐานะเพื่อนคนหนึ่งครับวันนี้แบบรู้สึกว่าพีทำให้เห็นแล้วว่าแบบเขาอยากจะทำอะไรก็ได้ในสิ่งที่เขาชอบในสิ่งที่เขาอยากเป็นและเขาก็ตั้งใจแล้วก็พยายามมากๆก็ภูมิใจมากๆดูแล้วก็จะร้องไห้ตามครับมันก็รู้อะว่าผมหรือทุกคนอีก8คนทุกรู้อยู่แล้วเราอยากขึ้น Impact มันเป็นความฝันของเรามันเป็นอะไรที่เราแบบเราชอบมากๆทุกครั้งที่เราได้ขึ้น Impact มันเป็นอะไรที่แบบสุดตลอดอะแล้วแบบเราได้มาอยู่ข้างๆมันซัพพอร์ตพีเพื่อวันนี้และได้แบบ experience มากกว่าแค่มานั่งดูอะมันแบบอยู่ข้างๆแบบยืนอยู่ข้างๆด้วยกันเลยก็แบบผมจะไม่มีวันลืมเลยว่าครั้งนี้พีทำให้เราขนาดนี้เมื่อไหร่ที่เราสามารถตอบแทนได้นะโหยพีเจอกันคิดกันไปคิดและบางทีคิดไปฝันเรื่องเธอกับฉันอีกแล้วไงคิดแต่ไม่เคยตอบคำถามที่ค้างคาในใจไม่ใช่ไม่รู้สึกแต่ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะรู้สึกได้เท่าไรคิดวนไปอย่างนี้อยากหลบตาแต่ก็กลัวจะเสียเวลาได้มองเธออยากเก็บความลับเอาไว้ก็กลัวจะเธอมาตกไปเป็นของใครที่ช้าเกินไปกว่านี้ไม่อยากให้เธอรู้
ฉันยังใจสั่นทุกครั้งเธอทำให้รักให้ฉันคิดไปเองพร้อมกัน อยู่อย่างนี้ที่มันก็ทนไม่ไหวถ้าบอกรักให้เธอออกไปนี่มันจะผิดมากมาย I like you I like you ทำให้เธอโกรธไม่ขอโทษละกัน แค่ได้คิดถึงช่วงเวลาเหล่านั้นแค่ได้รู้ว่าฉันได้เคยมีวันที่ดีเท่าไรรักที่ดีเท่าไรฉันจะมีอย่างไรพอเธอตกคนเลยกับหลังจอสองนิ้วแล้วไม่มีครั้งใดจะดีเหมือนเดิมมันยังมีบางครั้งที่อยากถามแต่เธอไม่อยู่ตรงนี้ให้ได้ถามแล้วเธอล่ะคิดถึงกันหรือเปล่า ขอเสียงไมค์เพลเชอร์หน่อยได้ไหมจ๊ะยังไหวอยู่ไหมเนี่ยยิ่งดึกยิ่งชอบเป็นชอบเธอยิ่งดูอยู่น่ารักเด็กจะตามไว้หัวใจของฉันมันสุดจะล้มทุกทีโอ้รักมันรักเธอใจร้อนขนาดนี้และรักที่ยอมได้ยอมไม่ขึ้นดึกพอเลย แต่ผมดีใจแล้วพอมาถึงวันนี้ผมก็ปลื้มใจมากนะผมรู้สึกว่าเราได้เห็นเขาในเวอร์ชั่นที่เขาเก็บสะสมประสบการณ์เก็บสะสมความเก่งกล้าของเขามาเรื่อยๆแล้วในวันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของเขาในวันนี้ในโชว์พิเศษของเขาแล้วก็หมายถึงว่าเขาก็ได้มีโอกาสแสดงตัวตนของเขามาอย่างเต็มที่สิ่งที่เขาอยากจะนำเสนอมาอย่างเต็มที่แล้วเขาก็ทำมันอย่างเต็มที่จริงๆอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นอะไรที่สวยงามมากตั้งแต่ต้นจนมาถึงวันนี้ไม่รู้จะอธิบายยังไงคือตัวเขาเองอยู่นั้นมันชายจริงๆครับก็เพราะเธอได้รักกันทุกวันจะไม่เปลี่ยนใจฉันที่มีให้เธอได้เลยฉันก็คงต้องบอกฉันรักเธอเหมือนกันส่วนหนึ่งที่พี่รู้สึกว่าพี่เก่งได้ทุกวันเป็นเพราะบิวกินกำลังใจสำหรับจากบิวกินที่มันสำคัญสำหรับพี่มากแล้วก็ขอบคุณจริงๆที่ยังเป็นห่วงกันเสมอแล้วก็ยังเป็นคนเดิมเหมือนคนวันแรกที่เรารู้จักกันเสมอขอบคุณแล้วก็เธอก็เก่งมากๆแล้วก็ฉันภูมิใจในตัวเธอมากๆด้วยเหมือนเคขอเสียงให้พีพีอีกทีได้ไหมครับ ขอเสียงให้บิวกินหน่อยครับ ข
ว่าเลยเธอจริงช่วยไว้ฉันนั้นไปว่าทีว่าว่าเลยเพิ่งไปจริงฉันจะช่วยว่าเลยกูนิ่งว่าSing humming, you know what we're to guide. ตอนแรกพีรู้สึกว่าพีไม่เชื่อเลยว่าคอนเสิร์ตนี้จะขายบัตรหมดพีเราเป็นกังวลกันมากว่าแบบคอนเสิร์ตนี้จะหมดไหมนู่นนี่นั่นจนแบบมันทำให้พีรู้แล้วว่าเหมือนมันมีคนที่รักแล้วก็ซัพพอร์ตพีเยอะมากๆเราได้มาเจอแฟนๆที่น่ารักทุกคนให้ความสุขกับพีมากๆเหมือนที่พีรู้สึกว่าพีตั้งใจจะทำคอนเสิร์ตนี้เพื่อมอบความสุขให้กับทุกๆคนจริงๆให้ความสุขความตั้งใจของพีกลับไปครับผมในเมื่อเขาให้เกียรติในการที่เขาจะเห็นคุณค่าในผลงานที่พีทำพีรู้สึกว่าพีตั้งใจเหมือนกันที่จะทำทุกๆอย่างพัฒนาตัวเองทุกๆครั้งเพื่อส่ง energy นี้กลับไปให้เขาเหมือนกัน4 ทุ่มกว่าวันอาทิตย์ใช่ไหมครับวันอาทิตย์4 ทุ่มกว่าตอนที่กิตเตอร์มันร่วงใส่ตัวแล้วตอนนั้นมันคือรอบสุดท้ายแล้วความรู้สึกตอนที่พี่ดูรู้สึกยังไงบ้างคือจริงๆรู้สึกว่าโล่งนะจริงๆพี่รู้สึกว่าพี่แบบเหมือนพี่ได้ทำมันอย่างที่พี่ตั้งใจไว้แล้วแล้วก็ทุกๆอย่างที่พี่คิดไว้ทั้งหมดเนี่ยพี่ก็พยายามทำให้มันมากที่สุดเท่าที่พี่จะทำได้แล้วเพราะว่าสมมุติพี่มองไว้ว่าโอเค 100% พี่อาจจะทำไม่ได้หรอก 100% แต่พี่ว่าพี่ก็ทำได้มากที่สุดเท่าที่พี่จะทำได้แล้วนะตอนนั้นครับณขณะที่แบบกิตเตอร์มันร่วงลงมาเนี่ยพี่ก็รู้สึกว่าเหมือนดีมากแบบเหมือนคอนเสิร์ตเนี้ยมันจบลงแล้วแล้วก็ทุกๆอย่างที่เราตั้งใจทำไว้ทุกๆอย่างที่เราพยายามที่จะใส่ลงไปในคอนเสิร์ตเนี้ยมันได้ออกมาสำเร็จอย่างที่พี่ต้องการแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบ